จารย์รักยิ้มคะลองเชื่อมจิตกับน้องดูโอ้ยไม่ไหวครับบารมีเราไม่ถึงเราเชื่อมบลูทูธก็พอต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในหลักพุทธเราไม่ได้มีการเชื่อมจิตอะไรทั้งนั้นยิ่งถ้าเป็นการเข้าไปสอนในสมาธิหรือว่าเข้าไปสอนในฌานนะครับยิ่งยากเลยนะสุดท้ายแล้วนะครับฟังสิ่งใดต้องฟังอย่างมีสติแล้วก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วเป็นคนดีในทุกๆวันครับผมเรียกได้ว่ากรณีของน้องไนท์เชื่อมจิตยังคงเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะล่าสุดมีชาวเน็ตออกมาแซวโหนลักยิ้มนะคะว่าให้ลองเชื่อมจิตกับน้องดูบ้างงานนี้โหนลักยิ้มเลยออกมาตอบให้แบบชัดๆว่าการเชื่อมจิตแท้จริงแล้วมีจริงหรือไม่มีจริงจากกรณีที่ทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมจีสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดการกับลัทธิเชื่อมจิตน้องไนท์เด็กชายวัย 8 ขวบที่อ้างตนว่าเป็นบุตรพระพุทธเจ้าสอนธรรมะด้วยการเชื่อมจิตอย่างรู้เรื่องราวต่างๆต่อมาเกี่ยวกับเรื่องนี้นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตรวจสอบกลุ่มเชื่อมจิตแล้วนั้นล่าสุดมีชาวเน็ตเข้ามาแซวโหนลักยิ้มว่าให้ลองเชื่อมจิตกับน้องดูทำให้โหนลักยิ้มถึงกับออกตัวว่าไม่ไหวบารมีเราไม่ถึงเชื่อมบลูทูธก็พอพร้อมบอกว่าในหลักพุทธไม่ได้มีการเชื่อมจิตอะไรทั้งนั้นยิ่งถ้าเป็นการเข้าไปสอนในสมาธิเข้าไปสอนในฌานยิ่งหนักถ้าทำได้ขนาดนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คงทำให้ทุกคนได้ฌานหรือว่าบรรลุธรรมได้ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันขึ้นอยู่กับจิตของแต่ละบุคคลที่เขาสะสมกรรมมาแต่ละชาติส่วนเรื่องของการดลใจหรือการสื่อสารทางจิตบางทีเขามีนะในระดับสูงๆระดับเทพระดับพรหมแต่เขาไม่ได้มีการคุยกันอย่างนี้เขามีการสื่อสารหรือว่าคุยกันผ่านจิตเขาทำได้ในพระสูตรมีอยู่ตอนหนึ่งที่น่าสนใจเป็นเรื่องของนางปตาจาราอาจารย์รักยิ้มคะลองเชื่อมจิตกับน้องดูโอ้ยไม่ไหวครับบารมีเราไม่ถึงเราเชื่อมบลูทูธก็พอจริงๆเรื่องเชื่อมจิตนี้มี FC หลายท่านนะครับพยายามทักเข้ามาถามว่าเชื่อมจิตเนี่ยมันมีจริงไหมมันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในหลักพุทธเราไม่ได้มีการเชื่อมจิตอะไรทั้งนั้นยิ่งถ้าเป็นการเข้าไปสอนในสมาธิหรือว่าเข้าไปสอนในฌานนะครับยิ่งยากเลยนะถ้าทำได้ขนาดนั้นนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คงทำให้ทุกคนได้ฌานหรือว่าบรรลุธรรมได้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะมันขึ้นอยู่กับจิตของแต่ละบุคคลที่เขาสะสมกรรมมาในแต่ละชาติที่เขาจะได้ในสิ่งใดไม่ได้สิ่งใดก็เหมือนสมัยพุทธกาลนะที่มีอุบาสกอุบาสิกานะครับไปนั่งฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผมทั้งนี้โหนลักยิ้มยังได้ยกตัวอย่างเล่าเรื่องของนางปตาจาราให้ฟังอีกด้วยโดยบอกว่านางปตาจาราเป็นธิดาเศรษฐีแต่ว่าหนีตามคนใช้ที่เป็นผู้ชายไปจนกระทั่งตั้งท้องแต่ด้วยความลำบากมากท่านเลยอยากจะกลับบ้านสุดท้ายสามีโดนอสรพิษฉกจนตายต่อมาบุตรของนางที่นางกำลังจะข้ามแม่น้ำขณะนั้นมีน้ำเชี่ยวและสูงนางจึงวางลูกคนโตไว้แล้วก็อุ้มลูกคนเล็กไปวางอีกฝั่งกะจะกลับมาอุ้มลูกคนโตระหว่างนางจะไปอุ้มลูกคนโตลูกคนเล็กก็โดนเหยี่ยวโฉบไปลูกคนโตเห็นแม่ร้องโวยวายเข้าใจว่าแม่กวักมือเรียกลูกก็เลยโดดลงน้ำมาปรากฏว่าสามีก็เสียลูกก็เสียก็ร้องห่มร้องไห้เดินทางกลับบ้านไปหาบิดามารดาจากนั้นได้ถามคนในเมืองได้ความว่าปราสาทของบิดามารดาของนางพายุเข้าแล้วถล่มจนกระทั่งบิดามารดาท่านเสียชีวิตนางก็กลับบ้านไปเห็นพ่อแม่และคนในครอบครัวเสียชีวิตกันหมดตั้งแต่นั้นมาก็กลายเป็นคนไม่มีสติจนกระทั่งมีวันหนึ่งพระพุทธเจ้าแสดงธรรมซึ่งพระพุทธเจ้ารู้อยู่แล้วว่าท่านจะต้องบรรลุธรรมเลยดลใจให้นางเดินเข้ามาสู่วิหารเพื่อมาพบกับพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าจงกลับได้สติเถิดน้องหญิงพอพระพุทธเจ้าตรัสเพียงเท่านี้นางก็ได้สติฟื้นคืนมาสุดท้ายได้ฟังธรรมะแล้วบรรลุธรรมซึ่งโหนลักยิ้มได้สรุปสุดท้ายว่าฟังสิ่งใดต้องฟังอย่างมีสติเป็นเรื่องของนางปตาจารานะครับเรื่องนี้มันยาวลองไปหาอ่านดูนะแต่นางปตาจาราเนี่ยท่านเป็น
ธิดาเศรษฐีคือรวยร่ำรวยมากเลยแต่ว่าท่านหนีตามคนใช้ที่เป็นผู้ชายไปจนกระทั่งตั้งท้องมีบุตรด้วยความลำบากมากท่านก็เลยอยากจะกลับบ้านนะครับแต่ระยะทางในการกลับบ้านเนี่ยท่านก็หนีสามีไปสุดท้ายสามีโดนอสรพิษฉกนะครับจนตายต่อมาบุตรของนางนะครับนางกำลังอุ้มข้ามแม่น้ำเนี่ยนางเห็นว่าน้ำมันเชี่ยวและสูงก็เลยวางลูกคนโตไว้แล้วก็อุ้มลูกคนเล็กไปวางอีกฝั่งหนึ่งแล้วกะจะมาอุ้มลูกคนโตระหว่างที่นายจะไปอุ้มลูกคนโตเนี่ยลูกคนเล็กก็โดนเหยี่ยวโฉบไปลูกคนโตเห็นแม่ร้องวายๆเข้าใจว่าควักมือให้เรียกลูกก็เลยโดดลงน้ำมาครับคือสามีก็เสียบุตร2 คนก็เสียนางก็ร้องห่มร้องไห้นะครับเดินทางกลับบ้านไปหาบิดามารดาก็ถามคนในเมืองก็บอกว่าปราสาทของบิดามารดาท่านเนี่ยพายุมันเข้าแล้วมันถล่มจนกระทั่งบิดามารดาท่านเสียท่านก็กลับบ้านไปแล้วเห็นพ่อแม่และคนในครอบครัวเนี่ยตายจนหมดสิ้นนะตั้งแต่นั้นมานะครับก็เดินผ้าเพื่อหลุดลุ่ยเป็นคนบ้าอยู่ในเมืองนะครับจนถ้ามีวันหนึงพระพุทธเจ้านะครับแสดงธรรมซึ่งพระพุทธเจ้ารู้ในข่ายพยานแล้วว่าท่านเนี่ยจะต้องบรรลุธรรมข้อความในพระไตรปิฎกนะครับกล่าวไว้ว่าทรงดำริว่าเว้นเราเสียผู้อื่นชื่อว่าสามารถจะเป็นที่พึ่งของหญิงผู้นี้ได้ไม่มีจึงได้ทรงนำนางโดยประการที่นางจะบ่ายหน้าสู่วิหารเดินมาคือเหมือนดลใจครับให้เดินเข้ามาสู่วิหารเพื่อมาพบกับพระพุทธเจ้านะครับแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าจงกลับได้สติเถิดน้องหญิงพอพระพุทธเจ้าตัดเพียงเท่านี้นะครับนางก็ได้สติฟื้นคืนนะครับสุดท้ายก็ได้ฟังธรรมะแล้วก็บรรลุธรรมนั่นเองจบพระสูตรเนี่ยมีคาถาหนึ่งที่คลาสสิกมากครับน้ำในมหาสมุทรทั้ง4มีประมาณน้อยน้ำตาของคนผู้อันทุกข์ถูกต้องแล้วเศร้าโศกไม่ใช่น้อยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้ง4นั้นก็แปลว่าน้ำตาที่เคยทุกข์เศร้าโศกเสียใจเนี่ยจากการเสียคนรักเสียบิดามารดาเสียบุตรมากซะยิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้ง4ครับผมสุดท้ายแล้วนะครับฟังสิ่งใดต้องฟังอย่างมีสติแล้วก็อย่าลืมศึกษาธรรมะเราเป็นคนดีในทุกๆวัยครับผม ปัจจุบันไม่ต้องถึงขั้นฟังแล้วบรรลุธรรมเหมือนตัวอย่างที่โหนลักยิ้มได้บอกมาหรอกค่ะ แค่มีวิจารณญาณในทุกๆเรื่องที่มีการพูดถึงก็เพียงพอแล้ว การเชื่อมจิตถือว่าเป็นการเชื่อส่วนบุคคลก็จริง แต่ก็ต้องคิดวิเคราะห์มีวิจารณญาณให้มากๆแล้วกันค่ะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ